รนูนาฮิเรของดีของวิเศษสมบัติมีค่าต่างๆเป็นสิ่งล่อตาล่อใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมีอันตรายยังไงหลายๆคนก็ต้องยอมเสี่ยงเพื่อให้ได้มาครอบครองสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับฝากติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับหมอผีเข้มขลังวิชาอาคมจากต่างถิ่นมาเล่าให้ฟังครับแม่เล่าให้ฟังว่าในสมัยหนึ่งที่หมู่บ้านของผมจะมีหมอผีต่างหมู่บ้านหรือมาจากแดนไกลผ่านเข้ามาบ่อยมากบางทีแค่เดินผ่านแต่บางกลุ่มตั้งใจมาที่หมู่บ้านเพราะได้ข่าวว่ามีของดีมีสมบัติอยู่ก็เลยคิดจะมาหาของดีและขุดค้นสมบัติครับวันหนึ่งมีคณะกลุ่มคนเดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านบอกว่าจะเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งจะขอพักค้างแรมที่ป่าท้ายหมู่บ้านคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าก็จะไปและขอเสบียงชาวบ้านไปเป็นอาหารมื้อเย็นและในระหว่างเดินทางด้วยครับพอตกดึกชาวบ้านก็ได้ยินเสียงแปลกๆเป็นเสียงร้องโหยหวนคล้ายๆเสียงผู้หญิงร้องแว่วมาดังบ้างเบาบ้างสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเป็นอย่างยิ่งกลุ่มของคนเดินทางผ่านที่เข้าไปพักในป่าท้ายบ้านพวกเขามีจุดมุ่งหมายคือการมาหาของดีและขุดสมบัติพวกเขาได้ทำการปักข่ายอาคมรอบๆต้นกระบอกใหญ่ต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าช้าเด็กของหมู่บ้านและทำพิธีสะกดวิญญาณนางไม้ที่อยู่ในต้นกระบอกใหญ่ด้วยการเอาตะปูตอกฝาโลงตอกรอบโคนต้นทั้ง4ทิศตอกหลักไม้ทั้ง4ทิศรอบต้นกระบอกใหญ่แล้วใช้ได้สายสิญจน์พันรอบไว้อีกชั้นคนที่มีอายุมากที่สุดในกลุ่มดูจะเป็นหมอผีเข้มขลังวิชาได้จุดธูปเทียนนั่งหันหน้าเข้าหาต้นกระบอกใหญ่บริกรรมคาถาอยู่ไม่หยุดไม่นานก็มีแสงสีนวลลอยขึ้นมาจากโคนต้นกระบอกใหญ่หมอผีเร่งบริกรรมคาถาให้เร็วขึ้นไปอีกแล้วก็ปรากฏร่างของหญิงสาวร่างอรชรใส่ชุดสีเขียวสบายสีเขียวนั่งพับเพียบอยู่โคนต้นมือลูบไปมาตามตัวส่งเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นทุรนทุรายเหมือนกำลังเจ็บปวดแสบร้อนเนื้อตัวอยู่ลูกแก้วนี้กูจะเอามึงก็ต้องไปกับกูหมอผีพูดขึ้นปล่อยข้าไปลูกแก้วอยากได้เอาไปหญิงสาวตอบออกมาด้วยความทรมานไปกับกูพูดจบหมอผีก็เอาหม้อดินใบเล็กๆเต็มไปด้วยเลขยันต์อักขระออกมาแล้วเร่งสวดคาถาไม่นานนางไม้นั้นก็กลายเป็นควันสีขาวหม่นพุ่งลงไปในหม้อดินหมอผีใช้ผ้ายันสีแดงปิดปากหม้อแล้วมัดไว้ด้วยด้ายสายสิญจน์ยกพระอบแก้วใหญ่ประมาณกำปั้นมาวางไว้ตรงหน้าเร่งสวดบริกรรมคาถาลูกแก้วสีขาวนวลที่ลอยอยู่ก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปอยู่ในพระอบแล้วหลี่แสงลงจนดับไปได้ไหมพ่อหมอคนในกลุ่มถามขึ้นได้ของดีด้วยหมอผีพูดจบทั้งคณะก็พากันหัวเราะชอบใจแต่หัวเราะยังไม่จบก็มีสายลมกันโชกพัดมาทางทิศเหนืออย่างแรงสายลมแรงพัดมาไม่หยุด
จนทั้งสามเซถลาไปตามแรงลมและรีบพากันหาที่ยึดเกาะทั้งสามได้ต้นไม้ต้นไม่ใหญ่มากอยู่ใกล้ๆจับพยุงตัวไว้ไม่ให้ปลิวไปตามแรงลมพ่อหมอมันเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มในคณะถามขึ้นมีคนอยากลองดีเดี๋ยวจัดให้หมอผีล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบหุ่นควายสีดำออกมาแล้วพูดขึ้นว่าจัดการมันลูกพ่อพอหมอผีพูดจบหุ่นควายก็พุ่งเป็นแสงสีขาวไปทางทิศเหนืออย่างรวดเร็วมีเสียงดังวีดวีดวีดยาวๆแล้วเกิดเสียงดังโครมสนั่นไปทั่วทั้งป่าปรากฏเป็นลำแสงสีขาวพุ่งกลับมาทางทั้งสามคนที่เกาะต้นไม้เดียวกันอยู่จนคนทั้งสามกระโดดหลบแทบไม่ทันต้นไม้ต้นที่พวกเขาเกาะอยู่ใหญ่ประมาณโคนขาก็หักขาดสะบั้นออกจากกันทันทีหุ่นควายสีดำตัวน้อยหล่นตุ๊บลงอยู่ในสภาพหัวขาดขาเหลือขาข้างเดียวเท่านั้นหมอผีมองไปทางที่เกิดเสียงปะทะกันของควายธนูกับอะไรที่เขาไม่รู้หน้าของหมอผีก็ซีดเผือดลงทันทีเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือต้นตะเคียนสูงใหญ่ตระหง่านระฟ้ายามราตรีมองเห็นได้ถนัดจากคบใต้ที่พวกเขาจุดไว้มาได้ไงวะหมอผีอุทานออกมาเพราะในตอนเย็นก่อนที่จะทำพิธีหมอผีจะสำรวจพื้นที่สะกดต้นไม้ทุกต้นด้วยพระเวทอันเข้มขลังของเขาไว้ป้องกันไม่ให้นางไม้ในแต่ละต้นออกมารบกวนตอนเขาทำพิธีแต่เขาไม่เห็นต้นตะเคียนที่อยู่ข้างหน้าของเขาเลยครับบัดดลนั้นก็ปรากฏแสงสีเหลืองนวลๆขึ้นที่โคนต้นตะเคียนแล้วปรากฏร่างของหญิงสาวชุดไทยสีทองอร่ามมีแสงออร่าออกมาน้อยๆยืนจ้องหน้ามาทางพวกเขาพร้อมชี้หน้าทั้งสามคนปล่อยเธอออกมาหมอผีล้วงมือเข้าไปในย่ามแต่ยังไม่ได้ทันทำอะไรทุกคนก็ต้องตกใจเพราะมีเสียงดังคลื่นโครมรอบๆตัวดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งป่าแล้วทั้งสามก็ตกใจแทบช็อกเมื่อมองเห็นคลื่นน้ำขนาดยักษ์สูงประมาณ 3-4 เมตรม้วนตัวมาทางพวกเขาอย่างรวดเร็วเมื่อคลื่นน้ำรอบทิศปะทะเข้ากับตัวของพวกเขาพร้อมกันทั้งสามก็แทบหมดสติกระเสือกกระสนว่ายขึ้นไปเหนือน้ำเพื่อหายใจเอาอากาศเข้าไปในปอดทั้งสามกระเสือกกระสนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดแต่มวลน้ำไม่รู้ว่ามาจากไหนไหลทะลักเข้ามาแบบไม่ขาดระยะตลอดเวลาเลยครับขณะเดียวกันในหมู่บ้านตลอดทั้งคืนทุกครัวเรือนได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบแต่ไม่มีฝนตกและเสียงคลื่นดังมาจากป่าท้ายหมู่บ้านแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเสียงเริ่มสงบลงตอนใกล้จะรุ่งนี่เองครับพอรุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก็จับกลุ่มพากันออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่ท้ายหมู่บ้านเมื่อเดินไปถึงป่าท้ายหมู่บ้านทุกคนก็ยิ่งประหลาดใจต้นไม้เล็กๆราบเป็นหน้ากลองเหมือนมีมวลน้ำไหลทะลักผ่านแต่ไม่มีร่องรอยของน้ำที่ไหลดินยังแห้งสนิทเดินไปได้สักพักก็เห็นชายพเนจรทั้ง3 คนกำลังทำท่าเหมือนว่ายน้
อยู่บนพื้นดินแข็งๆนั้นไปมาไม่หยุดผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านรีบเดินเข้าไปใกล้ๆก็เห็นทั้งสามหลับหูหลับตาตะเกียกตะกายเหมือนว่ายน้ำอยู่ทุกคนช่วยกันจับตัวเขย่าคนทั้งสามเพื่อให้ได้สติเขย่าเรียกอยู่นานทั้งสามคนก็ลืมตาขึ้นและเอะอะโวยวายขึ้นว่าน้ำหนีเร็วหนีเร็วดิ้นรนอยู่คู่พวกชาวบ้านจับเขย่าตัวแรงๆบอกให้ตั้งสติให้ดีพวกเขาจึงได้หยุดและมองไปรอบๆปรากฏว่าเป็นป่าปกติไม่ได้มีน้ำเหมือนที่พวกเขาเจอตอนดึกเลยครับผู้ใหญ่บ้านให้ทั้งสามคนเล่าความจริงให้ฟังว่ามาทำอะไรและเกิดอะไรขึ้นไม่งั้นได้มีเรื่องแน่ๆเมื่อหมอผีเล่าจบผู้ใหญ่บ้านก็บอกให้หมอผีถอนตะปูออกจากต้นกระบอกใหญ่ข้างๆของต้นกระบอกใหญ่มีหม้อดินใบหนึ่งแตกละเอียดและมีผอบที่เปิดฝานอนตะแคงอยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่บ้านพาคนทั้งสามเข้าไปที่หมู่บ้านเพราะเห็นสภาพแล้วสุดจะสมเพชเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกริ่งย่ามสะพายของหมอผีไปไหนไม่รู้หาไม่เจอเลยตามเนื้อตัวมีแต่บาดแผลเต็มไปหมดเพราะตะเกียกตะกายดินแข็งๆที่ตัวเองคิดว่าเป็นว่ายน้ำทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันทายาปฐมพยาบาลจนคิดว่าคนทั้งสามพอมีเรี่ยวแรงแล้วก็หาเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เปลี่ยนแล้วให้ออกจากหมู่บ้านไปพร้อมเสบียงอาหารให้ไว้ไปกินตามทางครับแม่บอกว่าที่ทั้งสามเจอเรียกว่าเจออาถรรพ์ไหว้บกและเคยมีกลุ่มคนมาหาของดีในหมู่บ้านไหว้บกแทบจะเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้งด้วยบริเวณหมู่บ้านเป็นเขตวัดเก่าโบราณสมบัติและของดียังยั่วใจคนที่คิดว่าตัวเองมีดีแอบเข้ามาที่ท้ายหมู่บ้านบ่อยๆแบบไม่มีเข็ดมีหลาบเลยครับท่านผู้ฟังเคยเจอเรื่องแบบนี้ไหมครับถ้าเคยแชร์กันได้นะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าของแม่ตะเคียนท้ายบ้านมาเล่าให้ฟังอีกฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับขอบคุณมากมายที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ